ผลจากห้องชันสูตรออกมาแล้วและมันสวนทางกับภาพที่ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองมาตลอดผู้ชายที่เพิ่งวิ่งเตะบอลกับลูกอยู่หน้าบ้านผู้ชายที่เพื่อนทั้งวงบอกว่าแข็งแรงกว่าใครปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจเส้นหลักของเขาตีบไปแล้วทั้ง3เส้นตีบอยู่ที่ราว 70-90% นั่นแปลว่าคืนที่เขาลงมานั่งดูทีวีแล้วรู้สึกไม่สบายตัวนิดหน่อยก่อนจะล้มตัวลงนอนเนี่ยร่างกายมันส่งใบแจ้งหนี้ก้อนสุดท้ายมาแล้วแต่ไม่มีใครในบ้านอ่านออกผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังทีละช่วงตั้งแต่นาทีที่กล้องจับภาพได้ไปจนถึงคำถามที่หลายบ้านควรถามตัวเองคืนนี้เลยว่าเส้นเลือดหัวใจของเราเองตอนนี้เหลือทางเดินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์สายราว 11 โมงกว่าของวันที่ 20 สิงหาคม 2569 ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจภรรยาของคุณเรพร้อมครอบครัวหิ้วเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็ผ้าห่มเข้าไปเปลี่ยนให้เป็นครั้งสุดท้ายเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บคุณชากฤษแย้มนามกับคุณแหม่มสุรินยาแมคโดนัลล์ก็ออกมายืนหน้าสื่อแล้วเปิดปากเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตเป็นครั้งแรกทั้งฝั่งของตัวคุณชากฤษบอกว่าได้รับข้อมูลจากทางญาติเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจบลงที่หัวใจเส้นเลือดหัวใจหลักทั้ง3เส้นมีภาวะตีบราว 70-90% ทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดแล้วประโยคที่ผมคิดว่าหลายคนฟังแล้วสะดุดที่สุดคือทุกอย่างในร่างกายทุกอย่างสุขภาพดีอวัยวะทุกอย่างดีหมดตับไตปอดไม่มีปัญหาเหลือแค่จุดเดียวที่พังเงียบๆอยู่ข้างในคุณแหม่มเล่าย้อมคืนนั้นให้ฟังละเอียดกว่าที่เคยรู้กันมาคือ1 เดือนก่อนหน้านั้นเป็นช่วงที่ครอบครัวได้อยู่กันเต็มที่ที่สุดในรอบหลายปีลูกเรียนซัมเมอร์ไปเดือนหนึ่งแล้วอีกเดือนพ่อกับแม่ก็พาไปเที่ยวเตะบอลกันทำกิจกรรมกันบอกรักกันทุกคืนก่อนนอนมีกู๊ดบายมีจูบลาเป็นกิจวัตรแล้วทุกเช้าคุณเรจะเป็นคนตื่นมาส่งลูกเองทีนี้มาที่คืนเกิดเหตุภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเล่าเรื่องได้เป็นฉากๆเลยฉากแรกเขาลงมานั่งดูโทรทัศน์ปกติทุกอย่างไม่มีอาการชักกระตุกไม่มีการลุกพรวดไม่มีการกุมอกฉาก2เขารู้สึกไม่สบายตัวนิดหน่อยแล้วค่อยๆล้มตัวลงนอนฉาก3ซึ่งเป็นฉากที่หลอกทุกคนในบ้านคือเขายังขยับตัวหาท่านอนที่สบายอยู่เลยเหมือนคนทั่วไปที่พลิกซ้ายพลิกขวาก่อนหลับภาพช่วงนี้อยู่ในราวหลังเที่ยงคืนถึงเกือบตี 1จากนั้นก็นิ่งแล้วหลับลึกลงไปคุณผู้ชมจับจุดตายของเรื่องได้ไหมฮะจุดตายมันอยู่ตรงการขยับตัวนี่แหละเพราะถ้าคืนนั้นเขาลุกขึ้นมากุมอกร้องครวญหรือล้มดังโครมคนในบ้านตื่นแน่นอนแต่ภาพที่กล้องบันทึกไว้มันคือภาพของคนกำลังจะหลับไม่ใช่ภาพของคนกำลังจะไปคุณชากฤษเองก็ย้ำตรงนี้ว่าจากภาพที่เห็นไม่มีภาวะฉุกเฉินไม่มีสัญญาณอะไรที่บอกว่ากำลังเกิดเรื่องร้ายแรงเขาถึงเชื่อว่าเพื่อนหลับไปโดยไม่เจ็บปวดไม่ทรมานแล้วช่วงว่างหลังจากนั้นล่ะกว่าครอบครัวจะเข้านอนกว่าจะถึง6 โมงครึ่งที่ทุกคนลงมาส่งลูกตามปกติเวลามันผ่านไปหลายชั่วโมงโดยที่ทุกคนในบ้านเชื่อสนิทใจว่าคนคนนี้แค่หลับอยู่ตรงนั้นและยังมีตัวแปรอีกอันที่โหดร้ายมากคือนิสัยชอบแกล้งของเจ้าตัวเองคุณแหม่มพูดตรงๆว่าตอนแรกคิดว่าสามีแกล้งหลับเพราะเป็นคนชอบแกล้งแล้วชอบแกล้งหลับเป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเช้าที่ทุกคนจะลงมากินข้าวด้วยกันก่อนออกไปส่งลูกหน้าบ้านมุกประจำบ้านที่เคยทำให้ทุกคนหัวเราะมา10 กว่าปีกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เช้าวันนั้นช้าไปอีกหลายนาทีรวมความแล้วมันมีจังหวะที่พลาดกันอยู่3 ชั้นซ้อนนะฮะชั้นแรกอาการไม่สบายตัวมันเบามากจนเจ้าตัวเองยังไม่คิดว่าต้องบอกใครชั้นที่2ท่าทางตอนหัวใจเริ่มขาดเลือดมันเหมือนคนหาท่านอนเป๊ะไม่มีอะไรให้สะดุดตาชั้นที่3ตอนเช้าที่ควรจะเป็นเวลาปลุกดันมีนิสัยแกล้งหลับมาเป็นฉากบังอีกชั้น3ชั้นนี้ประกอบกันพอดีจนไม่มีใครทันตั้งตัวเอาล่ะทีนี้มาถึงคำถามที่คนถามกันมากที่สุดในโซเชียลตั้งแต่เมื่อวานตีบตั้ง 70-90% ทั้ง3เส้นแล้วทำไมยังวิ่งเตะบอลกับลูกได้ทำไมยังขับรถเที่ยวข้ามจังหวัดได้ทำไมไม่เจ็บหน้าอกจนล้มไปก่อนคือต้องเข้าใจกลไกของร่างกายก่อนเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจเส้นหลักมันมี3เส้นเปรียบเหมือนถนน3สายที่ส่งเสบียงเข้าเมืองทีนี้พอถนนมันค่อยๆแคบลงทีละนิดตลอด10-20 ปีร่างกายมันไม่ยอมแพ้ง่ายๆมันจะแอบขุดซอยเล็กซอยน้อยขึ้นมาเป็นทางเลี่ยงหมอเรียกว่าหลอดเลือดข้างเคียงเลือดก็ไหลอ้อมไปเลี้ยงได้ระดับหนึ่งผลคือคนคนนั้นยังใช้ชีวิตได้ยังออกกำลังได้อาจจะเหนื่อยง่ายกว่าเพื่อนนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นเจ็บหน้าอกจนต้องหยุดและมันมีอีกภาวะหนึ่งที่วงการแพทย์เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเงียบคือขาดเลือดจริงแต่ไม่ส่งสัญญาณเจ็บออกมาทางการแพทย์ระบุไว้เลยว่าผู้ป่วยจำนวนมากไม่แสดงอาการยาวนานหลาย10 ปีแล้วอาการแรกในชีวิตของเขาก็คือหัวใจวายเฉียบพลันเลยไม่มียกไม่มีวอร์มเห็นภาพไหมครับเหมือนสะพานที่เหล็กข้างในผุมา10 ปีรถวิ่งผ่านได้ทุกวันจนวันที่มันรับไม่ไหวก็ขาดในทีเดียวแล้วทำไมต้องเป็นตอนหลับ
อันนี้มีงานวิจัยเก่าแก่ที่วงการหัวใจอ้างกันมาเกือบ40 ปีตีพิมพ์ในวารสาร Circulation เมื่อปีคศ1987เขาไล่ดูใบมรณบัตรคนที่เสียชีวิตกระทันหันนอกโรงพยาบาลกว่า 2,000 รายพบว่าช่วงที่คนตายกระทันหันเยอะที่สุดคือช่วงเช้ามืดต่อเช้าเพราะตอนร่างกายเปลี่ยนจากหลับลึกไปสู่การตื่นระบบประสาทมันเร่งเครื่องความดันพุ่งเลือดข้นขึ้นเกล็ดเลือดเกาะกันง่ายขึ้นหัวใจที่ถนนเหลือแค่ 10-20% อยู่แล้วเนี่ยมันรับแรงกระชากตรงนั้นไม่ไหวคุณผู้ชมครับนี่คือเหตุผลที่คำว่าหลับแล้วไม่ตื่นมันเกิดกับคนที่ดูแข็งแรงได้จริงๆไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเลยทีนี้กลับมาที่ประโยคอวัยวะทุกอย่างดีหมดของคุณชาคริตผมมองว่าประโยคนี้ไม่ได้ขัดกับผลชนสูตรเลยนะฮะมันเป็น2 เรื่องที่จริงพร้อมกันได้ร่างกายดีจริงแข็งแรงจริงแต่จุดเดียวที่ไม่มีใครมองเห็นมันพังไปแล้วและนี่แหละคือกับดักของคนสายลุยทุกคนเพราะคนกลุ่มนี้เขาวัดสุขภาพตัวเองจากทำได้ไหมไม่ได้วัดจากผลตรวจยกของหนักได้ไหมเดินป่าได้ไหมขับรถยาว10 ชั่วโมงไหวไหมถ้าไหวก็แปลว่าดีส่วนความเหนื่อยที่โผล่มาเป็นระยะก็ถูกจับยัดเข้าลิ้นชักคำอธิบายเดิมๆว่าอ๋อนอนน้อยอ๋องานหนักอ๋ออายุมันเริ่มมาแล้วทางฝั่งของตัวคุณลีโอพุทธให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาเองก็เคยสังเกตเห็นเพื่อนเหนื่อยง่ายเวลาทำกิจกรรมด้วยกันแต่ก็คิดว่าเป็นเพราะพักผ่อนน้อยเคยเตือนให้ไปตรวจร่างกายเหมือนกันและย้ำอีกเรื่องที่ผมอยากให้คนวัยทำงานฟังให้ดีคืออาการแน่นๆจุกๆตรงลิ้นปี่หลายคนเหมาว่าเป็นกรดไหลย้อนกินยาลดกรดแล้วก็จบทั้งที่บางทีมันคือหัวใจกำลังส่งเสียงเรียกอยู่แล้วอีกด้านหนึ่งที่คุณแหม่มพูดออกมาตรงๆคือเรื่องกลัวหมอเจ้าตัวเป็นคนค่อนข้างดื้อไม่ชอบไปโรงพยาบาลแค่ปวดฟันยังต้องมีคนพาไปบางทีต้องบังคับบางทีต้องหลอกไปโอ้โหผมว่าประโยคนี้มันโดนคนไทยเยอะมากเพราะข้อมูลจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเคยสำรวจไว้ว่าคนไทยที่ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีจริงๆมีอยู่แค่ประมาณ 2% นะครับ2ขณะที่เกือบ 60% คิดว่าตัวเองแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปตรวจแล้วต่อให้ไปตรวจแบบทั่วไปก็ยังจับไม่เจอนะฮะเจาะเลือดดูไขมันดูน้ำตาลวัดความดันตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตอนนั่งเฉยๆอันนั้นมันบอกได้แค่ว่าตอนพักคุณโอเคแต่ถนน3 สายที่เหลือรูเข็มเนี่ยมันไม่โผล่มาในผลตรวจชุดนั้นสิ่งที่ควรถามหมอเพิ่มมี2 ตัวแรกคือเดินสายพานคือให้เดินให้วิ่งไปเรื่อยๆแล้วดูคลื่นหัวใจตอนที่หัวใจถูกบังคับให้ทำงานหนักราคาบ้านเราตอนนี้อยู่ราว 3,000 ถึง 6,000 บาทแล้วแต่โรงพยาบาลส่วนตัวที่2คือการสแกนหาหินปูนในผนังหลอดเลือดหัวใจไม่ต้องฉีดสีนอนเข้าเครื่อง 15-20 นาทีผลออกมาเป็นคะแนนถ้าได้0คือแทบไม่มีคราบหินปูนเลยถ้าเกิน400ขึ้นไปคือเสี่ยงสูงมากราคาราว 2,500 ถึง 5,000 กว่าบาทใครอยากละเอียดกว่านั้นก็มีการฉีดสีเข้าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อันนั้นเห็นชัดว่าตีบตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์แต่ราคาขยับไปเกือบ 20,000 ถึง 25,000 คำแนะนำที่หมอหัวใจพูดตรงกันคือถ้าอายุ40ขึ้นไปหรือมีคนในบ้านเคยเป็นโรคหัวใจอย่ารอให้เจ็บหน้าอกก่อนแล้วค่อยไปเพราะคนจำนวนมากไม่มีโอกาสได้เจ็บด้วยซ้ำมาถึงอีกเรื่องที่หลายคนสงสัยกันคือเรื่องงานที่ค้างอยู่คุณแหม่มบอกว่าเพื่อนๆตั้งใจจะสานต่องานที่สามีรับผิดชอบไว้กับลูกค้าโดยบางงานอาจให้พุทธกับต้าเดินหน้าไปก่อนรายละเอียดค่อยว่ากันทีหลัง2 คนนี้คือลีโอพุทธหรือคุณพุทธิพงศ์ศรีวัฒน์กับต้าบาร์บี้หรือคุณเผ่าพลเทพหัสดินณอยุธยาซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อนที่มาช่วยงานศพแต่คือคู่หูหน้ากล้องของเจ้าตัวมาตั้งแต่ยุคหนังเรื่องเฟกแล้วมาทำรายการด้วยกัน3 คนจนมาถึงยุคออนไลน์ที่ทั้ง3ยังนั่งคุยนั่งเที่ยวออกกล้องด้วยกันอยู่ทำไมต้องตัดสินใจเรื่องนี้ตอนที่ทุกคนยังตาแดงกันอยู่ล่ะครับคำตอบมันตรงไปตรงมามากงานคอนเทนต์กับงานลูกค้ามันมีปฏิทินของมันแบรนด์ที่จ่ายเงินมาแล้วเขาวางแผนการตลาดไว้เป็นไตรมาสคิวถ่ายจองไว้ทีมงานจองไว้ค่าเช่าอุปกรณ์เดินไปแล้วถ้าปล่อยเงียบ 2-3 สัปดาห์สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่งานหายแต่คือทีมงานเบื้องหลังที่กินเงินเดือนจากตรงนี้จะไม่มีงานผมมองว่าการรีบส่งไม้ต่อในจังหวะนี้มันคือการปกป้อง2 อย่างพร้อมกันคือปกป้องคนตัวเล็กในทีมที่ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถกับปกป้องเครดิตของชื่อคนที่จากไปไม่ให้ลงท้ายด้วยคำว่าทิ้งงานและคนที่จะรับงานตรงนี้ได้โดยลูกค้าไม่ต้องคิดใหม่ทั้งกระบี่ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในเฟรมเดียวกันมาอยู่แล้วเท่านั้นซึ่งก็มีอยู่2 คนนี้แหละส่วนคุณชาคริตบอกว่าทุกคนตั้งใจจะเดินหน้าต่อแต่ยังคุยกันอยู่ว่าจะทำในรูปแบบไหนผมเดาว่ารูปแบบที่ออกมาน่าจะไม่ใช่การหาคนมานั่งแทนที่เก้าอี้ตัวเดิมแต่จะเป็นการปรับคอนเซปต์ให้กลายเป็นงานที่เล่าถึงเพื่อนที่หายไปได้อย่างไม่ฝืนอันนี้ต้องรอดูกันจริงๆส่วนเรื่องที่ทำให้ผมนั่งนิ่งไปพักหนึ่งคือคุณแหม่มเล่าว่าหลังเกิดเหตุโทรศัพท์แทบระเบิดมีสายโทรเข้ามากกว่า 1,000 สายยังไม่นับข้อความที่ทักเข้ามาอีกมหาศาลจนรับไม่ไหวต้องวางเครื่องแล้วให้น้องๆทีมงานช่วยกันดูแลแทนเพราะคนที่รักและผูกพันกับเขามันเยอะจริงๆเจ้าตัวฝากขอบคุณทุกกำลังใจแล้วบอกว่าเชื่อว่าลูกจะภูมิใจกับผลงานที่พ่อสร้างไว้ปิดท้ายวันนั้นเมื่อผู้สื่อข่าวหันไปถามคุณชาคริตว่ามีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนรักไหมคนที่พูดแทนเพื่อนมาทั้งเช้ากลับไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำได้แต่ยืนน้ำตาคลอ
ส่วนหมุดเวลาที่หลายคนรอทางเพจของช่องเจ้าตัวแจ้งไว้แล้วว่าสวดพระอภิธรรมที่ศาลารัตนพราหมณ์วัดยางพระอารามหลวงทางเข้าอ่อนนุช 23 ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 25 สิงหาคมเวลา 6 โมงเย็นทุกวัน แล้วชาปนกิจวันที่ 26 เวลา 4 โมงเย็นใครที่ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เช้าวันแรกแล้วคิดในใจว่าเดี๋ยวว่างๆค่อยไปตรวจหัวใจผมอยากให้เลื่อนคำว่าเดี๋ยวออกไปให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้